Out of all three, this one is the smallest one. 3 ตัวที่เหลืออยู่นี่ตัวนี้เลยมันตัวน้อยที่สุดก่อนหมู่สังเกตว่าเวลาแม่เอาอาหารมาให้ลูกหรือว่าพ่อเอาอาหารมาให้ลูกกิน2 ตัวได้กินหลายกว่าหมู่แต่ตัวนี้นี่บ่สู้ได้กินเนาะจังว่าเพิ่นนั้นอาจจะ underdevelop หรือว่าใหญ่ซ่าหน่อยนึงอาจจะต้องมีการช่วยเหลือได้หน่อยนึงเนาะ